สวัสดีครับกลับมากับซิ่งหน้าจอนะครับหลังจากที่ผมอัปเดต Gran Turismo 7 เป็นเวอร์ชัน 1.55 ผมจะได้รถใหม่เพิ่มขึ้นมา 4 คันนะครับมี Gran Turismo F3500-A ตัวนี้เป็นรถ Formula 1 นะครับมี Honda Civic Si Extra ปี 1987 มี Hyundai Ioniq 5N ปี 2024 ตัวนี้เป็นรถไฟฟ้าแล้วก็มี Toyota CHRS 18 นะครับผมจะเลือกรถ 1 คันไปวิ่งในสนามที่ผมชอบที่สุดนะครับคือสนามนัวเบิร์กลิงประเทศเยอรมันผมขอเลือก Gran Turismo F3500-A นะครับจากที่ผมได้ดูรีวิวใน YouTube Channel อื่นๆเขาบอกว่ารถคันนี้เป็นรถที่ขับยากหากเราควบคุมคันเร่งไม่สมดุลกับการหักพวงมาลัยนะครับอาจจะทำให้รถหมุนและเสียหลักได้ง่ายๆก่อนอื่นไปดูสเปคของรถคันนี้กันก่อนรถคันนี้มีความจุกระบอกสูบ 3,496 ซีซีนะครับแรงม้าอยู่ที่773แรงม้าที่ 14,000 รอบแรงบิดอยู่ที่ 2,299.5 ฟุตปอนด์ที่ 12,000 รอบน้ำหนักรถ 1,113 ปอนด์นะครับแล้วก็ไม่มีเทอร์โบชาร์จเป็น NA Naturally Aspirated นะครับรถคันนี้จะเป็นรถ Formula 1 ที่เกิดในยุคก่อนปี 2024 ให้สังเกตจากรูปลักษณ์ของรถนะครับก็จะมีความต่างจากรถ Formula 1 ในยุคปัจจุบันค่อนข้างชัดเจนนะครับแต่ก็ยังคงความดุดันไว้ในแนวของรถ Formula 1 สีตอนที่ซื้อนะครับก็จะเป็นสีขาวแล้วผมก็เปลี่ยนเป็นสีดำแดงนะครับราคาอยู่ที่ประมาณ1 ล้านเครดิตนะครับก็ประมาณนี้นะครับให้ดูรูปลักษณ์ของรถดีไซน์ของรถรอบๆให้สังเกตตัวพวงมาลัยนะครับจะมีปุ่มควบคุมอยู่ไม่กี่ปุ่มนะครับแล้วก็หน้าปัดก็จะดูแนวมินิมอลนะครับต่างจากรถ Formula 1 ในยุคปัจจุบันที่มีปุ่มเยอะแยะมากนะครับควบคุมสามารถจะสื่อสารกับที่คอกพิทได้ตลอดเวลานะครับโอเคนะครับสนามที่จะแข่งนัวเบิร์กลิงเยอรมันก็เข้าไปที่เวิลด์เซอร์กิตไปที่ยุโรปนะครับสนามแห่งนี้เป็นสนามที่เอาไว้ทดสอบรถสมรรถนะสูงนะครับไม่ว่าจะเป็นซุปเปอร์คาร์เป็นไฮเปอร์คาร์รถคันไหนที่ทำเวลาได้ดีนะครับแล้วก็ขับได้ครบรอบก็จะเป็นรถที่ได้รับการยอมรับจากผู้ใช้ทั่วโลกนะครับแต่ราคาก็จะสูงตามไปด้วยผมเลือกโหมดแข่งที่ Time Trial นะครับก็คือจับเวลาต่อ1รอบความยาวสนามนะครับอยู่ที่ 12.94 ไมล์ก็ประมาณสักเกือบ20 กิโลได้ขอเลือกเวลาขับในช่วงบ่ายโมงครึ่งนะครับก็ท้องฟ้าค่อนข้างแจ่มใสมีเมฆเล็กน้อยโอเคนะครับเดี๋ยวไปดูเวลาที่ผมทำได้ในสนามแห่งนี้ด้วยรถ Gran Turismo F3500-A ว่าทำได้กี่นาทีกี่วินาทีนะครับไปดูพร้อมๆกันเลยครับ
เป็นช่วงทางตรงสุดท้ายนะครับก่อนที่จะเข้าสู่เส้นชัยเพื่อนับเวลานะครับก็เข้าสู่โค้งสุดท้ายนะครับเลี้ยวขวานะครับโค้งหน้านะครับตอนนี้ผมอยู่ที่5 นาที 59 6 นาที6 นาที1 6 นาที2ผมทำเวลาได้ที่6 นาที 4 วินาทีนะครับก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้ไปดูช่วงรีเพย์การแข่งในสนามนะครับว่าภาพที่ได้มาเป็นยังไงกันบ้างนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันแล้วก็สุดท้ายนะครับหลังจากที่ได้ดูคลิปนี้แล้วฝากกดไลค์กดกระดิ่งกด Subscribe Channel การ์ดเจ็ตดีๆด้วยสวัสดีครับ